กสู้จริงๆและเราก็ลองให้เชือกหนึ่งอันเป็นของเล่นสำหรับ4พี่น้องไม่น่าเชื่อว่าคนที่มาแยกกันก่อนจะเป็นออรินจังและจังและในที่สุดออรินจังก็ได้ไปครองแต่ความจริงแล้วปล่อยเดียวนี่นะเรื่องอะไรไม่ปล่อยลับและแต่ใดนั้นเองมิโดริคุงสายสนก็ร่วมวงการแย่งชิงที่หนักหน่วงขึ้นไปอีกเอาละสิศึกหมาเกิดขึ้นแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้นะนายมาที่หลังนะปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยสิเอาละสิเลิกทะเลาะกันแล้วออรินจังและ